สวัสดีครับผมวันนี้กับช่องเด็กสายคลองครับนี่วันนี้พามาชมเกาะเลียนชัยนะครับนี่ฟิล์มกระจกเขียวเลยครับครับแม็กอะข้อ86นะครับนี่เสียงลั่นๆเลยครับนี่ฟิล์มกระจกครับเขียวเลยครับนี่มิชลินแท้ด้วยครับ3ตัวนะครับนี่ครับดูชุดหน้าครับอันนี้ทรงเกาะเลียนชัยจะเป็นทรงนี้ทุกคันเลยนะครับนี่รอเทครับถอยเลยเมื่อวานเย็นฝนตกไปนะครับหน้างานก็จะเละๆหน่อยเนี่ยจะมาอีกรอบแล้วโอ้โหโดนกระบะวันนี้แดดไม่แรงมากครับถ่ายสบายกระจกนี่เงามากเลยครับเนี่ยถ้าผมเห็นอยู่เนี่ยสะท้อนแสบตามากเลยเนี่ย
มันจะหอนลั่นสุดในทุกคันเลยนะครับคันนี้หอนลั่นสุดเลยโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูปกันไม่ได้เก็บรูปเลยนี่สบสอนเกาะเด่นชัยครับลายกระบะจะเป็นลายเส้นตรงนะครับนี่สไตล์เกาะเด่นชัยเลยครับโอ้โหลื่นครับหน้างานลื่นเมื่อคืนฝนตกนะครับนี่บอดคุยนี่มุมสวยเลยครับ
แล้วครับ เรียบร้อยโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องเด็กสายคลองด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ